วิดีโอนี้จะสาธิตวิธีการตั้งค่า AnyLink และ Monitor Link บน Ruja Cloud ในสถานการณ์เครือข่ายค้าปลีกการดำเนินธุรกิจที่มีหลายสาขาและสามารถจัดการได้พร้อมกันร้านค้าเหล่านี้จำเป็นต้องรักษาการ Synchronize ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับสำนักงานใหญ่และ Data Center เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานเช่นการจัดการสินค้าคงคลังสรุปข้อมูลการขายและการรับส่งข้อมูลวิดีโอกล้องวงจรปิดโซลูชัน AnyLink ของ Ruja Cloud ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านี้ให้ความเสถียรและ Low Latency กับระบบเครือข่ายเพื่อการจัดการระบบอย่างมีประสิทธิภาพส่วนกลางของกล้องวงจรปิดสามารถเข้าถึงและจัดเก็บวิดีโอแบบเรียลไทม์และมากไปกว่านั้นสามารถจัดการระบบผ่าน AnyLink ได้อย่างง่ายดายทุกสาขาถึงแม้ระบบธุรกิจต้องมีการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพก็ตามAnyLinkนำเสนอคุณสมบัติหลัก 4 ประการเพื่อตอบสนองความต้องการของสถานการณ์ต่างๆจัดการเครือข่ายโดยไม่จำเป็นต้องมี Public IP การมองเห็นการจัดการและบำรุงรักษาเครือข่ายการกำหนดการตั้งค่าหลายโปรเจกต์พร้อมๆกันการสร้างแม่แบบการตั้งค่าเพื่อนำไปใช้งานในแต่ละโปรเจกต์วิดีโอนี้จะสาธิตการจัดการเครือข่ายโดยไม่จำเป็นต้องมี Public IP และการมองเห็นการจัดการและบำรุงรักษาเครือข่ายAnyLink จะทำการเชื่อมต่อเครือข่ายสาขาย่อยโดยที่ไม่ต้องใช้งาน Public IP ซึ่งทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านสำหรับแชร์ทรัพยากรและการสื่อสารระหว่างกันการใช้งานสามารถทำได้ภายใต้บัญชีหลักบัญชีเดียวเพื่อสนับสนุน SD-WAN Feature การใช้งานเครือข่ายโดยไม่ใช้ Public IP การสร้างทันเนิลจะขึ้นอยู่กับนโยบาย NAT ของผู้ให้บริการเครือข่ายคลิกบริการในแถบนำทางด้านบนและเลือก AnyLink เพื่อเข้าถึงหน้าการกำหนดค่าหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณสร้างกลุ่ม SD-WAN ให้คลิกสร้างกลุ่ม SD-WAN แรกของคุณแล้วป้อนชื่อกลุ่ม SD-WAN ในกล่อง Pop-up Ruja Cloud รองรับเครือข่าย 3 ประเภท Hubs พวกสาขาย่อยเชื่อมต่อไปยังสำนักงานใหญ่เท่านั้นรูปแบบ Mesh ทุกสาขาเชื่อมต่อเครือข่ายภายในซึ่งกันและกันแบบกำหนดเองคุณสามารถกำหนดการเชื่อมต่อของแต่ละโปรเจกต์ขึ้นอยู่กับเซอร์วิสที่ต้องการใช้งานหากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับประเภทเครือข่ายให้คลิกดำเนินการกำหนดค่าแบตเพื่อข้ามการกำหนดค่าเครือข่ายเลือกอย่างน้อย 2 โปรเจกต์เพื่อสร้างกลุ่ม SD-WAN และสัมผัสกับคุณสมบัติการกำหนดค่าแบตหรือการกำหนดค่าล่วงหน้ากระบวนการกำหนดค่าสำหรับเครือข่ายทั้ง 3 ชนิดโดยทั่วไปจะเหมือนกันขั้นแรกให้เลือกประเภทเครือข่ายขั้นตอนที่ 2 เลือกโครงการสำหรับชนิดที่กำหนดเองให้กำหนดค่าวิธีการเชื่อมต่อและสุดท้ายตรวจสอบ VLAN เพื่อกำหนดค่าให้เสร็จสมบูรณ์วิดีโอนี้สาธิตวิธีกำหนดค่า SD-WAN โดยใช้ประเภท Hub Spoke เลือก Hub Spoke เป็นประเภทเครือข่ายแล้วคลิกถัดไปเลือกโครงการที่เกตเวย์ของสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลือกโครงการที่เกตเวย์สาขาตั้งอยู่หากโปรเจกต์ของคุณมีอินเทอร์เฟซ WAN หลายตัวคุณสามารถระบุอินเทอร์เฟซที่ใช้สำหรับการรับส่งข้อมูล SD-WAN ได้โดยคลิกการตั้งค่า WAN เลือกพอร์ต WAN ที่อนุญาตให้เข้าถึงผ่านทันเนิลสำหรับแต่ละโครงการเมื่อเลือกพอร์ต WAN หลายพอร์ตคุณสามารถกำหนดค่านโยบาย WAN ได้คลิกถัดไปเลือก VLAN ของแต่ละโปรเจกต์ในกลุ่ม SD-WAN คุณสามารถคลิกไอคอนเพิ่มทางด้านขวาของโปรเจกต์และป้อนพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้าง VLAN อย่างรวดเร็วหลังจากตรวจสอบ VLAN แล้วให้คลิกสร้างกลุ่ม SD-WAN หลังจากส่งการกำหนดค่าแล้วให้คลิก Build Dashboard การตรวจสอบเพื่อตรวจสอบสถานะเครือข่ายบนหน้าการตรวจสอบตำแหน่งโครงการและสถานการณ์เชื่อมต่อจะแสดงเครือข่ายทั้งหมดและอินเทอร์เฟซของแต่ละเครือข่ายบนหน้าการตรวจสอบตำแหน่งโครงการและสถานการณ์เชื่อมต่อจะแสดงบนแผนที่ตามค่าเริ่มต้นในหน้าต่างด้านซ้ายของหน้านี้คุณสามารถดูสถานะออนไลน์ของเกตเวย์โครงการและการใช้แบนด์วิดต์ของพอร์ต WAN ทั้งหมดคลิก Config เพื่อกำหนดค่าขอบเขตอัตรา Uplink และ Downlink สำหรับพอร์ต WAN เฉพาะคลิกแท็บ Tunnel เพื่อดูสถานะลิงก์คลิกลิงก์ที่ต้องการเพื่อดูรายละเอียด Ruja Cloud รองรับโหมดการเชื่อมต่อ 2 โหมดการเชื่อมต่อแบบ Direct Connection และ Cloud Forwardingหากการเชื่อมต่อ Direct Connection ไม่พร้อมใช้งานให้คลิก NAT Detection เพื่อตรวจสอบประเภท NAT และทำการปรับเปลี่ยนที่จำเป็นหมายเหตุหาก WAN Interface ที่ใช้งานไม่ใช่ Public IP การสร้าง Tunnel จะสำเร็จด้วยรูปแบบ NAT 2 รูปแบบ รูปแบบ A การเชื่อมต่อจะสำเร็จมีโอกาสน้อย
นื่องจากมีการใช้งานแนตที่มีการสุ่มพอร์ตทุกครั้งที่มีการเชื่อมต่อซึ่งอนุญาตให้เข้าถึงได้เฉพาะจาก IP และพอร์ตที่เคยติดต่อออกไปเท่านั้นรูปแบบมีเงื่อนไขตรงตามข้อใดข้อหนึ่งก็จะเพิ่มโอกาสการเชื่อมต่อสำเร็จเพิ่มมากขึ้นในกรณีที่เมื่อ WAN Interface ที่ใช้งานเป็น Public IP หรือเป็น IPv6 เงื่อนไขเหล่านี้จะไม่ถูกใช้งานเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างพอร์ตคลิกแท็บพอร์ต WAN เพื่อดูสถานะพอร์ต WAN คลิกโดยระบุพอร์ต WAN เพื่อดูรายละเอียดต่างๆคลิกไอคอนการตั้งค่าที่มุมขวาบนเพื่อกำหนดเกณฑ์เวลาแฝงของลิงก์และการใช้แบนด์วิดต์ของอัพลิงก์และดาวน์ลิงก์ที่ผิดปกติสิ่งนี้ช่วยระบุลิงก์ที่ผิดปกติและพอร์ต WAN หากต้องการเปลี่ยนตำแหน่งของโครงการให้คลิกไอคอนแก้ไขที่มุมล่างขวาเพื่อเข้าสู่หน้าแก้ไขจากนั้นลากและวางโปรเจกต์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ